อัปเดตแม่นี้นะผมแม่นี้เป็นลูกชายปลาเมนะครับผสมกับเจ้าวายุนะผมเป็นวายุปลาเงินสตางค์นะครับผมนี่นะครับกำลังฟักอยู่นะครับผมได้6 ใบนะครับนี่นะครับใครสนใจทายาทก็ทักกันมาจองลูกได้นะครับจะเป็นหลานของเจ้าพายุนะผมนี่พ่อเป็นลูกเจ้าพายุนะผมพายุปลาเงินสตางค์แม่เป็นลูกชายปลาเมนะครับผมฝากติดตามมาด้วยนะครับใครสนใจทายาทก็ทักกันมาจองลูกได้นะครับ